นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่อดข้าวอดน้ำเก่งมากสำหรับบุ้งเนติพรหรือบุ้งทะลุวังไม่รู้อดอีท่าไหนถึงยังมีแรงด่าผู้คุมได้อีกด้วยล่าสุดเพจ Facebook ทะลุวังได้อัปเดตอาการของบุ้งระบุว่าเมื่อวานตอนประมาณ 6 โมงเย็นมีพยาบาล 5-6 คนนำรถมาลากตัวบุ้งกลับไปสถานพยาบาลภายในเรือนจำโดยอ้างว่าเตียงโรงพยาบาลเต็มในเวลา 2 ทุ่มต่อมาบุ้งได้อาเจียนออกมาเป็นน้ำย่อยสีน้ำตาลที่มีเศษลิ่มเลือดปนเต็มไปหมดบุ้งบอกว่าร่างกายของตัวเองมันแห้งมากแล้วหากจะตรวจเลือดจะต้องจิบน้ำบุ้งเลยจิบน้ำเข้าไปเพื่อให้ตรวจวัดค่าในเลือดแต่พอจิบน้ำเข้าไปก็อ้วกออกมาพร้อมมีเลือดปนทางโรงพยาบาลบอกว่าจะไม่ตรวจเลือดให้บุ้งแล้ววันนี้บุ้งตัวเหลืองมึนเบลออ้วกปนเลือดตลอดทุกคนในเรือนจำรวมไปถึงพยาบาลที่ดูแลบุ้งเห็นว่าบุ้งอ้วกมีเลือดออกมาพอตีกลับไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ทางโรงพยาบาลบอกว่ามันก็ไม่ได้ออกเยอะขนาดนั้นเลยส่งตัวกลับไปที่สถานพยาบาลภายในเรือนจำอีกรอบเวลา 5:45 ก็ยังอ้วกอีกเรื่อยๆจนหมดทุกอย่างในกระเพาะแล้วจึงได้นอนหลังจากเยี่ยมรอบเช้าของวันนี้บุ้งอ้วกออกมาปนเลือดอีก3รอบโดยให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปเก็บไว้ตอนนี้ส่วนใหญ่บุ้งจะนอนอย่างเดียวช่วงกลางคืนบุ้งจะนอนไม่ค่อยหลับและฟุบหน้าลงกับโต๊ะตลอดเวลาคุยได้ไม่เท่าไหร่ก็ขอตัวกลับไปพักมันเหนื่อยมากแต่บุ้งยังยืนยันในจุดยืนเดิมคือ 1. ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม 2. ต้องไม่มีคนติดคุกเพราะเห็นต่างทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดเลยค่ะเช่นแต่งเรื่องเก่งกูว่าเลิกรับจ้างประท้วงไปทำหนังดีกว่าไหมเงินน่าจะได้ดีกว่านะทะลุวังฟิล์มเหมือนสอบเรียงความตอนเด็กเลยอารมณ์ประมาณนี้ก็ทำตัวเองเห็นต่างไม่มีใครเขาว่าอะไรนี่ไปกลางหาเรื่องเจ้าหน้าที่ศาลเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาโรงพยาบาลทำถูกแล้วชี้ทางสว่างให้ไวขึ้นอัปเดตอะไรกันทุกวันเอาวันสุดท้ายวันเดียวก็พอรอได้ไม่รีบวันก่อนยังจะมีแรงที่จะไปตบผู้คุมหญิงอยู่เลยใช่แล้วล่ะค่ะถ้ายังจำกันได้เมื่อวันก่อนเพจ Facebook ของตะวันทะลุวังได้โพสต์อัปเดตอาการว่าตอนนี้ตะวันน้ำหนักเหลือ42ความดัน80-60 90-60หูอื้อปวดหลังตัวร้อนมากมีอาการผะอืดผะอมจะอ้วกแต่อ้วกไม่ออกปากแตกจนลอกร้อนจนนอนไม่หลับเบลอมึนหัวยืนยันที่จะอดอาหารและน้ำตามเดิมเมื่อคืนตะวันฝันว่ามีคนเอาหมายเรียกมาให้มาวางอยู่ข้างเตียงตะวันบอกว่าแยกไม่ออกว่าเป็นความฝันหรือเรื่องจริงหลายรอบมากและใช้เวลาสักพักกว่าจะแยกออกว่านั่นคือความฝันมีอาการเบลอปวดหัวปวดท้องบริเวณข้างซ้ายรู้สึกร้อนข้างในตัวระหว่างพูดคุยมีการฟุบลงกับโต๊ะเป็นพักๆส่วนแฟรงค์น้ำหนักเหลือ39น้ำตาล60ความดันปกติเวียนหัวมึนหัวพูดไม่ค่อยได้ลุกนั่งไม่สะดวกเมื่อวันพฤหัสบดีหลังจากทนายเยี่ยมเสร็จแฟรงค์มีอาการชักเกร็งไปทั้งตัวหายใจไม่ออกก่อนถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในวันศุกร์วันนี้ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ฝั่งหญิงมีการทำร้ายร่างกายในเรือนจำผู้ป่วยชื่อเจนอายุ25ปีมีอาการไตเรื้อรังถูกผู้คุมใช้ไม้มะยมเป็นกำฟาดที่หลังขณะที่กำลังนั่งรถเข็นจะไปฟอกไตผู้คุมพูดว่าคราวก่อนกูยังไม่ได้เคลียร์กับมึงใส่สายออกซิเจนคือมึงต่อจุดและตีเรื่อยๆตะโกนด่าขึ้นมึงกูจนไม้หักเจนกรีดร้องและช็อกตัวแข็งมือแข็งความดันขึ้นจนไม่สามารถไปฟอกไตได้ต้องกลับมาที่ห้องเขากลัวมากพูดเป็นระยะว่าเขาจะมาแล้วตะวันบุ้งและเพื่อนๆในห้องเข้ามาช่วยกันปลอบจนดีขึ้นผู้คุมคนเดิมเดินถือไม้อันใหม่เข้ามาตะโกนด่าทอผู้คุมไล่คนอื่นให้กลับไปที่ของตัวเองไปนั่งที่ทำไมไม่กลับไปนั่งที่บุ้งด่ากลับไปว่ามึงออกไปมึงมันไม่สมควรทำงานที่นี่ผู้คุมชี้หน้าด่าบุ้งและตะวันพยาบาลเข้ามาห้ามบุ้งแต่ไม่ห้ามผู้คุมคนนั้นหลังจากนั้นผู้คุมเอาไม้กระบองมาทำท่าจะตีบุ้งแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ตีคุณผู้ชมฟังแล้วโปรดใช้วิจารณญาณนะคะว่าอันไหนเรื่องจริงอันไหนเชื่อถือไม่ได้ร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ